อเวลาที่มันจะจบเนี่ยเราจะเขียนบทเพลงซาอุดีมาบทเพลงไหนของซาอุดี And I'm just reading about David and his life. ก็เพิ่งอ่านชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนะฮะมา And God tells us that we're supposed to cover each other's sins. ก็พระเจ้าก็บอกเราว่าเราพระองค์นี้ที่จะปกปิดหรือว่าความบาปที่ของกันและกันนะฮะพูดง่ายๆแบบช่วยเหลือในสิ่งนี้ขึ้นกันและกัน So if Pastor Arm sins and I find out about it, I don't talk about it. ก็สมมติเช่นผมเห็นความบาปของพระสามก็ไม่ได้ไปเปิดโปงเขาแต่ว่าช่วยเหลือเขาในการที่จะปกปิดไว้ก่อนเพื่อที่ช่วยเหลือขึ้นมา But in the Bible, God kind of breaks His own rules. แต่ว่าในพระคัมภีร์ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าก็บางครั้งพระองค์ก็ทำในสิ่งที่มัน So this is my study Bible here. พระองค์ก็ทำในสิ่งตรงข้ามคืออันนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาอาจารย์เขาเปิด study Bible ของอาจารย์เนี่ยฮะนี่ And the chapters have like headings to them. แล้วก็ผมก็หัวข้อไว้ So the heading for 2 Samuel chapter 11 is David's great sin. เราเห็นบทนี้ครับที่2 ซามูเอลบทที่11ฮะบาปของดาวิด So God's going to talk about someone's sin here. ก็แน่นอนว่าพระเจ้าก็พูดเกี่ยวกับบาปของดาวิดนะฮะ And this is the sin of David and Bathsheba. เราก็เห็นบาปของดาวิดกับบัพชีบานะครับ And this sin is absolutely horrific. แน่นอนว่าบาปนี้มันค่อนข้างจะรุนแรงมากเลย There's no excuse, there's no explaining it away. It is terrible what happens. ก็มันไม่สามารถหาคำอธิบายได้หรือหาข้อแก้ตัวได้เวลาที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น Right. David wants someone else's wife, so he kills the man. พูดง่ายๆดาวิดก็ต้องการเมียชาวบ้านเขาแล้วก็ไปฆ่าสามีเขา And then David is found out, and he's like rebuked by Nathan the prophet. แน่นอนว่าท้ายที่สุดดาวิดก็ถูกจับได้แล้วก็ถูกเปิดโปงโดยผู้เผยนาธานที่เข้าไปตักเตือนเขา And not only is he rebuked, but God declares onto David's life a very, very heavy chastisement. แน่นอนว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่การไปตักเตือนแต่ว่าพระเจ้าประกาศที่พระองค์จะทำในการตีสอนของเขาอย่างชัดเจนเปิดเผยออก So I'm just going to turn a page here. And this is really in keeping with some of the messages from earlier in the conference. ก็อันนี้ก็เป็นค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันกับข้อคำเทศนาที่เราเทศกันไปมาตอนคอนเฟรนซ์ที่เราเริ่มกัน Where when God brings into my life things that I don't want, I have to accept them and I have to go after God in spite of them. ก็แน่นอนว่าถ้าหากพระเจ้านำเข้ามาชีวิตเราถึงแม้เราไม่ชอบมันแล้วก็อยากที่จะยอมรับแล้วก็เดินต่อไปในสิ่งนั้นถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกยังไงก็ตาม And the issue is not how did I get here? The issue is I meet God in the situation. ประเด็นมันไม่ได้เกี่ยวว่าพระเจ้านำเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราจำเป็นที่เราต้องการพระองค์ในสถานการณ์นี้ And I think we all know the story. ผมคิดว่าทุกคนคงรู้เรื่องราวนี้ดีฮะ So David says to his servants, "Is the child dead?" And the servants say, "Yes, the child is dead." แน่นอนว่าดาวิดถามผู้รับใช้ว่าลูกของข้านั้นตายแล้วหรืออะไรเงี้ยแน่นอนผู้รับใช้บอกว่าใช่ลูกของท่านได้ตายแล้ว So David had to eat maybe the biggest piece of humble pie you could ever have to eat. แน่นอนว่าดาวิดก็จำเป็นที่จะต้องกินพายทอมถึงแม้เขาไม่อยากจะกินก็ตาม And so in chapter 12 verse 20 David arose, he washed, he anointed himself,
changed his clothes, he comes into the house of the Lord, and he worships God. ซึ่งเราก็เห็นในข้อ20ของบทที่12นะฮะดาวิดได้ลุกขึ้นไปเจิมตัวเองชำระพระกายฉลมพระองค์และทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ทรงดำเนินเข้าไปในพระนิเวศของพระเยโฮวาและทรงนมัสการ So even though the situation was incredibly painful, ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะแบบเจ็บปวดอย่างสาหัสก็ตามดาวิดก็ยังจะทำเช่นนั้น David stops looking at the situation and sets his eyes on the Lord. แน่นอนว่าดาวิดก็ติดอยู่สถานการณ์แต่ว่าเขาก็ยังมีความปรารถนาที่ต้องการพระเจ้า And in this situation, it's crystal clear why what happened happened. There's no doubt about why we are where we are. คือแน่นอนครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเพื่อที่เราจะรู้ว่าทำไมเราเป็นแล้วก็มันเกิดขึ้นอย่างไรที่เราเป็นอยู่ตรงนี้ It's because of David's sin. แน่นอนเพราะว่าเป็นความบาปของดาวิดที่เขาได้ทำเขาถึงมาถึงจุดนี้ It wasn't just a bad decision. มันก็ไม่เป็นเพียงแค่ว่าการตัดสินใจที่แย่เท่านั้น It wasn't just lack of wisdom. มันไม่ใช่เป็นการเพียงแค่ว่าพูดแค่ว่าขาดสติปัญญา And it really wasn't because of the spiritual battle. It's because it's all on David because of what he did by his own decision. แน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวกับอาการหาบาลานซ์ฝ่ายวิญญาณแต่ว่ามันเกี่ยวกับการตัดสินใจที่เขาทำด้วยตัวของเขาเองแล้วก็รับผลอยู่ Like so he owns this. It's all on him. เขาก็ต้องถือมันทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เขาทำไว้ตัวเขาเองเป็นหนี้ของเขาเองที่เขาต้องชดใช้ And in spite of this, he goes into the house of God and worships God. แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังที่จะไปยังสถานนมัสการพระเจ้าชำระตัวเองแล้วไปนมัสการพระเจ้าในพระนิเวศของพระองค์ And this is what we do, and we have to do this, and we do it. แน่นอนว่าสิ่งนี้มันคือเป็นสิ่งอะไรที่เราต้องทำแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องทำเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้น Right. This is why churches exist. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคริสตจักรก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันเพราะสิ่งเหล่านี้ฮะ Because you and I have made these decisions and continue to make these decisions to worship God no matter what. เพราะว่าไม่ว่าคุณและผมทุกคนต่างก็อยากที่จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ตัดสินใจที่จะไปนมัสการพระเจ้า Right, like where else would we go? What else would we do? We have nothing but God. ที่ไหนที่เราจะไปได้มันไม่มีที่ไหนแล้วมีแค่พระองค์เท่านั้นที่เราจะเข้าไปหา Now, I'm just going to go through, you don't need to turn there. I'm just going to go through a few chapters and read some of these headings. ก็แน่นอนผมก็จะไปในบทต่อไปไม่ต้องเปิดไปก็ได้ครับผมจะอ่านให้คุณฟัง Chapter 13, consequences of David's sin is Amnon's crime. ก็แน่นอนว่าผลของความบาปของดาวิดก็คืออัมโนนข่มขืนนางทามานะฮะคือเป็นโศกนาฏกรรมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพราะผลของเขาที่เขาทำ Further down in that chapter, Absalom avenges Tamar. ก่อนอันนี้ก็มีอับซาโลมใช่ไหมฮะ Right. And then chapter 15, the revolt of Absalom. แล้วก็บทที่15ก็เป็นบทที่อับซาโลมนั้นก็ตั้งตนให้เป็นกษัตริย์ใช่ไหมฮะ Further down in chapter 15, David flees. He runs away. ก็ก่อนหน้านี้ก็แน่นอนครับพอเกิดเหตุการณ์อับซาโลมดาวิดก็หนีฮะนี่ Chapter 16, Shimei places a curse on David. แล้วก็ซีบานะครับก็ชิเมอีไม่ใช่ซีบาชิเมอีด่าดาวิดนะฮะ Later on in chapter 16, Absalom enters Jerusalem. แล้วก็แน่นอนครับต่อไปก็เป็นดาวิดที่สงครามที่เยรูซาเล็มเหรอทหารสงคราม Chapter 18, Joab kills Absalom. โทษนะฮะเมื่อกี้ผมตามอาจารย์ไม่ทันแต่ว่าบทที่18ก็คือสงครามระหว่างอับซาโลมกับทหารของโยอาบก็คือทหารเอกของดาวิดนะฮะที่ฆ่ากัน Chapter 20, Sheba rebels against David.
แล้วก็ผลในบทที่20ต่อมาก็เห็นการกบฏของเชบา Further in chapter 20, Joab murders Amasa. แล้วก็เห็นผลของทหารเอกไปโยอาบฆ่าอามาสานะครับ It just goes on and on. เราเห็นผลที่มันไปเรื่อยไปเรื่อยนะฮะ David's life was not one of joy. พูดง่ายๆว่าชีวิตของดาวิดก็แทบจะขมขื่นไม่ได้มีความเป็นชมดีเลย And this is all because of what he did. This was God's verdict on what he did. It was terrible. แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่แบบรั่วมากครับมันไปไกลแล้วครับดาวิดทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาควรจะทำ So what's David going to say at the end of his life? คำถามคือแล้วดาวิดจะพูดอย่างไรกับในช่วงท้ายชีวิตของเขาครับเขาจะพูดไงกับชีวิตของเขาครับ And what are you going to say about your life at the end of it? What am I going to say about my life at the end of it? แล้วเราก็มาถามคำถามของตัวเราเองว่าแล้วชีวิตของเรามันจะจบยังไงฮะบทเพลงสดุดีบทไหนที่จะเหมาะกับเรา And there's a few options, few choices. มันก็ไม่มีกี่ตัวเลือกมันก็มีแค่สองทางเลือกฮะ I can write a song or a psalm about how I failed God in my life. เราสามารถที่จะเขียนออปชันที่1เราเขียนว่าเราเป็นคนที่ทำให้พระเจ้าผิดหวังล้มเหลวในชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหน Or I can write a psalm about how God was unfair to me. He was too hard on me. หรือบอกที่จะบอกว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ยุติธรรมพระองค์เป็นที่ใจร้ายมากพระองค์เป็นพระเจ้าที่ใจร้าย Or I can write a psalm of worship. หรือเราจะเขียนบทเพลงสดุดีแห่งการสรรเสริญ And this brings us to chapter 22, and the heading there is David's song of deliverance. และมาถึงบทที่22ก็เห็นถึงดาวิดแต่งบทเพลงแห่งการช่วยให้รอดฮะ And this is the psalm that Pastor Arms started the conference with. แล้วก็นี้เป็นบทเพลงสดุดีที่พาสเตอร์อาร์มได้เริ่มต้นในการประชุม Psalm 18 verse 1เป็น and 2 and I think 3 also in there. yes ก็เปิดบทเพลงสดุดี18 1 2 3ครับ Right? The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. พระเจ้าทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการและเป็นที่ลี้ภัยเป็นกำลังข้าพระองค์ Did God deliver David? พระเจ้าช่วยกู้ดาวิดไหมครับ Look at it any way you want to look at it. I don't know. อาจารย์ Maybe I don't know. อาจารย์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณต้องดูเองว่าพระเจ้าช่วยกู้เขาหรือเปล่า I mean, yes, he did. แน่นอนพระเจ้าทรงทำครับ But you could look at many things and say, God really didn't. You know, he really caused a tremendous amount of pain. ก็แน่นอนครับก็พระเจ้าทำนะครับแล้วมันก็สร้างจึงทำให้เราคิดอย่างได้มากมายเลยฮะว่ามันจะมีความเห็นของเราที่เราสามารถคิดได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น And of course, God was faithful. He absolutely delivered David. He did. แน่นอนพระเจ้าสัตย์ซื่อที่จะทำแล้วก็ช่วยกู้เขาตลอดมาครับ But I'm just saying it this way because this is the choices we make. We look at all the stuff in my life, and I can choose how I'm going to think about it. แน่นอนว่ามันก็ในชีวิตเรามันก็มีหลากหลายแล้วเราที่จะคิดอะไรได้อย่างเงี้ยก็สิ่งนี้ I can magnify the bad things in my life. เราสามารถที่จะพูดพร่ำแบบทำให้มันใหญ่ขึ้นกับความแย่ในชีวิตเราก็ยังได้เลยครับ Like I am my bad decision. โอ้เป็นผลความแย่ที่ฉันทำพูดได้ครับ I am a lost opportunity. ผมกลายเป็นคนที่แบบพลาดโอกาสต่างๆมากมาย I am a bad choice I made 20 years ago. ผมกลายเป็นคนที่ตัดสินใจแย่ที่ผ่านมาใน20 ปีที่ผ่านมา I am a parent who failed. ผมเป็นพ่อแม่ที่ล้มเหลว
ที่ดูแลลูกไม่ได้ผมอาจจะพูดอย่างก็ได้ครับ I am a bad husband. ผมเป็นสามีที่แย่พูดอย่างก็ได้ครับ We can look at any of those things. เราสามารถที่จะพูดสิ่งเหล่านั้นได้ครับแน่นอนครับ Or we can take our eyes off of those things and we can worship the Lord and know Him. หรือเราก็มีทางเลือกเช่นเดียวกันว่าเราจะเอาสายตาละสายตาออกจากสิ่งนั้นแล้วไปนมัสการพระเจ้าเราก็เลือกได้ครับ And this is what David did, and his life is in front of us in the Bible. แน่นอนนะครับว่านี่คือสิ่งที่ดาวิดนั้นได้ทำเขาเลือกที่จะทำแล้วก็มันพบได้ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านอยู่ And these things are our examples. สิ่งเหล่านี้เรียกว่าแบบอย่างครับ What's God's verdict on Moses? sorry pastor What's God's divine pronouncement, or what does God say about Moses' life? อะไรเป็นสิ่งที่พระเจ้าแบบเปิดเผยกับชีวิตพูดเกี่ยวกับโมเสสชีวิตของโมเสสครับ God says he's the meekest man on the face of the earth. พระเจ้าบอกเกี่ยวกับโมเสสว่าเขาเป็นผู้ชายที่ถ่อมที่สุดในโลกนี้ฮะ Man would say he's a murderer. เป็นผู้ชายที่บอกว่ามีการคนที่ฆ่าคนมาแล้วเป็นฆาตกร David, a man after God's own heart. และพระเจ้าก็พูดกับดาวิดด้วยเช่นเดียวกันครับว่าเขาเป็นผู้ชายที่ติดตามหัวใจของพระเจ้า We'd say he's a murderer who greatly damaged his country. แล้วก็เป็นฆาตกรที่บอกว่าถึงแม้เขาจะเป็นฆาตกรที่แบบโอ้โหร้ายที่สุดในประเทศของเขาเลย And so there's what God says about us and what we would say about ourselves, or what men would say. แน่นอนว่าสิ่งที่เราพูดเกี่ยวกับตัวเราเองกับพระเจ้าพูดเกี่ยวกับตัวเรามันคนละเรื่องกันเลยครับ And in a sense, we have to put like blinders on. We have to be single-eyed and focused and not listen to these things. แน่นอนว่าเราต้องจำกัดสายตาเราให้มันแคบลงครับเพื่อเราจะสามารถจดจ่อในสิ่งที่พระเจ้าพูดเกี่ยวกับตัวเราได้ไม่ใช่แล้วก็แบบไปละในสิ่งที่อยู่รอบข้างที่มันพยายามจะพูดออกมา So I can give myself great grace. เราสามารถให้พระคุณอันยิ่งใหญ่กับตัวเราเองครับเหมือนเปิดรับสิ่งเหล่านี้เข้ามา And then can I give other people that same grace? และแน่นอนว่าเราสามารถที่ช่วยกู้ผู้คนรอบข้างเราด้วยพระคุณอันเดียวนี้กันด้วยกันหรือเปล่าที่เราได้รับมาจากพระเจ้า And can I make the same divine pronouncement about other people in my church around me, and believe what God believes about them? เราสามารถเป่าประกาศออกไปได้หรือเปล่าเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้กับคนรอบข้างในคริสตจักรของเราว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าช่วยกู้แล้วก็ให้เขาได้รับการช่วยกู้ได้หรือเปล่า There's a man in our church in Baltimore. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งในคริสตจักรในบัลติมอร์ของเราครับ And some years ago, he got into trouble with women years ago. แน่นอนว่าเมื่อหลายปีก่อนเขาก็ตกอยู่ในปัญหาหนึ่งครับ And to be honest with you, it bothered me for a while. ผมพูดตรงๆครับ When he was put into a place of position in ministry, it bothered me. ผมพูดตรงๆครับว่ามันก่อกวนผมหนักโคตรเลยครับเกี่ยวกับเรื่องการที่เขานั้นถูกแต่งตั้งมาในตำแหน่งของพันธกิจแล้วผมต้องอยู่กับเขาตรงนั้นนะฮะมันก็ก่อกวนผมตลอดเวลาครับ And it bothered me because I don't know the grace of God. That's why it bothers me. I don't know who God is. พูดง่ายๆว่ามันก่อกวนเพราะว่าไม่ใช่เขาหรอกครับแต่มันเกี่ยวกับว่าผมไม่ได้รับพระคุณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผมแล้วผมก็เลยรู้สึกแบบเป็นหนัก This is all of us. This is all of us. แน่นอนครับเราทุกคนเราก็อยู่ในสถานีได้ครับเรารู้สึกแบบถูกก่อกวนถูกอะไรอย่างนี้ได้ If we start thinking that way, we're all disqualified. Pardon? If we start thinking that way naturally, none of us would be qualified to serve. แน่นอนครับถ้าเราเริ่มที่จะคิดอย่างนั้นเราก็คงไม่คู่ควรกับการที่เราจะมาทำหน้าที่รับใช้หรอกครับคือเราคงหล่นไปแล้วจากสิ่งที่พระเจ้าตั้งไว้ And David, because I believe he was a broken man and a meek man and a humble man who knew God. แต่ผมเห็นชัดเจนว่า
ดาวิดเขาก็เป็นคนที่ถ่อมใจเป็นคนที่แบบถ่อมตัวลงแล้วก็รับจากพระเจ้า He wept for his wicked son Absalom. He wept for him. คือเอ่อเขาก็ร้องไห้เกี่ยวกับสิ่งที่อับซาโลมนั้นทำกับชีวิตของเขาลูกชาย And ขอ the งเขาเอง people around David were angry with David for weeping for his son. ก็แน่นอนคนที่อยู่รอบข้างก็เหมือนกับว่าโกรธเคืองอับซาโลมที่ต้องทำอย่างนั้นแต่ดาวิดกลับไม่ได้ทำอย่างนั้น That is a wicked spirit. sorry That's an evil. That's a wicked spirit. อ๋อ To be มันก็ that วิญ way. ญาณที่ชั่วร้ายที่อยู่รอบข้างนะครับ And I've been that way. เราก็สามารถผมก็คิดว่าเราก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน Like, Pastor, how can you give grace to that person? Don't you know what he's done? คือเราอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ครับว่าโอ้ศิบาลช่วยแบบเขาได้ไหมเวลาที่คือเขาทำผิดแล้วเขาทำลงไปให้พระคุณกับเขาได้ไหม And then we cover that up by saying, I don't want that person to hurt somebody else. That's the only reason I'm saying this. That's how we cover it up. บางครั้งอาจจะแบบปกป้องโดยการที่บอกว่าคุณอย่าไปทำกับคนอื่นนั้นดีไหมเราอาจจะพูดได้แค่นั้นนะครับ หมดยกที่หนึ่ง 10 o'clock. There we go. ยก So ที่ส say อง that again, Pastor Arm. You know, we say to the pastor, the only reason I'm worried is because this guy's going to hurt somebody else. But what really bothers me is this person's getting away with something. That's what really bothers me. ก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบก่อกวนมากถ้ามีคนหนึ่งมาพูดกับผมว่าจะช่วยผมได้ไหมกับบาปเรื่องนี้แล้วผมก็แบบกังวลแล้วก็เหมือนกับถูกก่อกวนมากเขากลัวเขาจะวิ่งหนีแล้วไปทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับมันก็ก่อกวนเราอาจจะแบบจัดการดูโมเดลการจัดการอย่างนี้ฮะ It happens with women in divorce situations. แล้วมันก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่มีเขาเรียกว่าหย่ากันมากับสามีแล้วมันก็เกิดอะไรกับสิ่งเหล่านี้ฮะ Right? The marriage breaks up. God forbid the marriage breaks up. แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาที่การสมรสมันอย่าขาดกันแล้วมันก็มีปัญหาตามมามากมาย And then the woman comes to us angry with us because we continue to allow the man to be used in the church. ก็ผู้หญิงก็เข้ามาในคริสตจักรแล้วก็บอกว่าจะใช้สามีของเก่าดิฉันเนี่ยไปทำหน้าที่ในคริสตจักรก็คิดดีๆนะเหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างปัญหาอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ไม่ยอม Yeah, so what do you want us to do? You want us to destroy this man's life? Do you want us to kick him out of the church? Is that what you want? Would that make you happy? อันนั้นอาจารย์ก็เลยถามแน่นอนเหรออ๋อคุณอยากจะเตะเขาออกจากโบสถ์เลยแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณมันพอใจแบบแฮปปี้มากเลยใช่ไหมโดยที่แบบคุณไม่ต้องเจอหน้าเขาอีกในโบสถ์เนี่ยในคริสตจักรในพันธกิจเนี่ย Would that solve your problem, ma'am? มันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาคุณเหรอคุณแหม่ม Or maybe we'll go talk to your husband and find out how bad you were in the marriage and we'll boot you out of the church. Is that what you want? หรือคุณจะให้คุณไปแบบไปพูดกับผมไปพูดเขาว่าเป็นการแต่งงานที่ผ่านมันแย่มากแล้วมันไปด่าซ้ำเติมเขาคุณต้องการอย่างนั้นจริงเหรอคุณผู้หญิง And this grace is just like it's bigger than we understand, and God's ways are just above ours, and we have to have like higher thinking in these areas. แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้ในระดับที่เบื้องล่างครับแต่ว่าเราก็อยากที่จะให้ความคิดเรามันถูกยกไปสูงกว่านั้นเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตของผู้คนนะครับไม่ได้เพียงแค่ระดับของปัญหาที่เกิดขึ้น How many times do I forgive my neighbor? กี่ครั้งนะฮะที่เราจะต้องแบบให้อภัยกับเพื่อนบ้านของเราฮะ Do I do it 7 times? เราทำแค่7 ครั้งเหรอ No, you do it 7 times, 70 times. That's how much you do it. ไม่ครับมันต้องคูณไปครับมันต้องบวกมันต้องคูณตัวคูณไปด้วยฮะ Now, I totally understand as leaders, as people leading our churches, we exercise wisdom about who we put into positions. I understand that. แน่นอนครับว่าในเกเรเคสเราก็แบบเรียนรู้ที่จะแบบฝึกฝนในความคิดในสติปัญญาที่เราได้รับมา And we don't want to put someone into a position that they cannot handle. We understand that. เราก็เข้าใจเราก็ไม่อยากที่จะเอาคนไปวางในที่ที่เขาไม่สามารถที่จะจัดการได้แล้วก็เข้าใจได้ครับ
เรื่องนี้ but we don't disqualify people. แต่เราจะไม่ตัดขาดหรือทำให้เขาขาดคุณสมบัติครับคือเขาก็ยังทำงานได้ถึงแม้เขาจะทำได้ไม่ยังไงก็ตามแต่เราก็ยังจะที่หนุนใจเขา So how do I want to think about my life? แล้วเราจะคิดยังไงเกี่ยวกับชีวิตของเราฮะ This is how I'm going to think about my life. แล้วก็นี่คือสิ่งที่วิธีการคิดเกี่ยวกับชีวิตของเราครับนี่ครับมาเปิดดูด้วยกัน The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. นี่ครับคือพระเจ้าเป็นศิลาเป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัย In him will I trust. ในพระองค์เราจะไว้วางใจ I will call on the Lord. เราจะเรียกร้องพระนามพระองค์ Like that's my verdict on my life. I'm going to call on the Lord. นี่คือชีวิตแนวตั้งของเราฮะว่าเราจะเรียกร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายของเราใช่ไหมฮะ Like what do I have to say about my life? แล้วเราจะพูดกันกับชีวิตของเราครับ Ask him. Don't ask me. Ask him. ถามพระเจ้าครับจะถามผมครับถามพระเจ้า Right? What do I have to say about Lynn's life? Pardon? What do I have to say about Lynn's life? อ๋อแล้วเราจะพูดยังไงเกี่ยวกับชีวิตของลินฮะ Okay. I'm going to say about Lynn what God says about Lynn. That's what I have to say about her มัน life. ไม่เกี่ยวกับว่าผมจะพูดอะไรเกี่ยวกับชีวิตของลินครับแต่มันเกี่ยวกับพระเจ้าต่างหากที่พูดยังไงกับชีวิตของลินฮะ So maybe we can have some discussion, but that's what I wanted to say for our morning rap. Pastor, you already stole my message from David and Absalom. I already thought from last night about the relationship between the son and father and the son. You know how. Well, last night, Yeah. Pastor Arm, Tukata sent me your notes. It's in my head. Well, thank you so much for this portion because I think it's it's the I can see that how King David won with the father, heavenly father, and he's one really help Absalom. You know, it's amazing. Even he know his mistake, but he has the same heart. He is the man after God's own heart, so he knows how the father think about this situation, so he can love his own son. Even the situation is terrible like this, but wow, it's amazing that sometimes we we against the authority. Like sometimes in another side we look like Absalom. We try to rebel, and but the compassion of the father is bring us to home, you know, brought us back. So and then we can, like I love the message from 2 days ago that you said that the is flow to the people, flow, mercy flow through us, Yes. grace flow to us to the other. So I think David he's practicing the flow to his own son also and to the people surround him, and that's what people needs in the church. I think people needs that more than talking about the problem, more than thinking about themselves. Most of the time, exactly it's happened. What you said is people came to us, even they talk to each other. What you should think about this situation, and who's wrong, who's right. But finally, you know, we go back to the Bible, and God already have an answer for every situation. And I think this morning is really reminding us who God is and what psalm which we're gonna write in each day, even in each day. You want to say that in Thai, Pastor? Sure. ก็อามคิดถึงสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อาจารย์ก็ขโมยคำเทศอามไป คิดอยู่ในหัวเมื่อคืนเกี่ยวกับเรื่องของดาวิดกับอับซาโลมเพราะว่าเราเห็นถึงภาพของตัวชีวิตของดาวิดเองที่ได้รับความรักของพระเจ้าพระบิดาพู
ผู้ทรงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์คือพระองค์แบบเขาก็รู้ความผิดพลาดของเขาแต่ว่าเขาก็รับคือเขารับการอภัยคือเขาถูกตักเตือนโดยนาธานแล้วก็เหมือนกับเขาเห็นพระเมตตาของพระเจ้าแล้วก็คือถ้าเขาไม่เกิดสิ่งนี้เนี่ยเขาให้ถ้าเขาไม่เกิดสิ่งนี้ในชีวิตเขาสิ่งที่ตามมาคือเขาไม่สามารถที่จะวิ่งหนีลูกเขาได้อะเขาจะสู้ลูกเขาก็ได้ใช่ไหมอับซาโลมอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกที่ว่าเราเห็นพ่อในข่าวฆ่าลูกเงี้ยก็มีนะเราก็เห็นในทั่วไปข่าวในประเทศไทยเราก็รู้ว่ารุนแรงแบบเป็นบ้าเป็นหลังกันอยู่ตอนนี้เพราะว่าความสัมพันธ์ที่แบบพ่อกับลูกแบบมันไม่ใช่มาจากพระเจ้าแต่ว่าที่เรามีแบบความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยคือมันทำให้ดาวิดสามารถแบบเมตตากับอับซาโลมได้แล้วก็ทำให้เขาแบบว่ามีการแบบรับพระคุณแล้วก็ให้ไปสู่ผู้อื่นได้โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยกับคนที่อยู่กับเขาที่อยู่เคียงข้างเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงแม้เหตุการณ์มันจะแย่แค่ไหนแต่ว่าท้ายสุดเราก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นใครมากกว่าปัญหาของเราเองเราไม่ได้ตั้งมันไม่ใช่เป็นเรื่องของปัญหาเป็นที่ตั้งแต่ว่าก็อย่างที่อาจารย์พูดคืออาจารย์ก็อยากจะมองให้สูงกว่านั้นว่าเราได้รับอะไรมาจากพระเจ้าอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากมองว่าเราคิดยังไงกับคนแต่ว่าเรามองว่าพระเจ้าคิดยังไงกับคนเป็นการย้ำเตือนนะครับรักประเด็นนี้ฮะที่อาจารย์พูด yes thank you so much I think many people watching on YouTube now it might have a question from YouTube chat I think กบดู YouTube chat ได้ไหมว่ามีใครถามคำถามไหมพี่เอกมีคอมเมนต์อะไรไหมครับ Pastor Rand you can I finish on my part Pastor Steve Paligalo he said อะไรนะกบเอามาอ่านเลยมันอ่านให้มา Okay I gonna read a comment from YouTube and ทำไมมันค้างวะเอ้า Okay Grace and mercy is easy if no one fails พระคุณและพระเมตตามันก็คงจะง่ายถ้าไม่มีใครผิดพลาดอะไรเลยครับมันก็มาด้วยความยากๆนี่แหละครับมาความหมายของอาจารย์คือมันก็ต้องผิดพลาดกันแล้วก็เพื่อจะรับพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าไม่งั้นมันง่ายเกิน เราไม่เห็นค่าครับถ้าอะไรมันง่ายๆแล้วพระเจ้าต้องการให้เราเห็นค่า Pastor Ram, I have a comment. Yeah go ahead I was just thinking about this principle when you were sharing about David's life. ก็คิดถึงของหลักการในตอนที่อาจารย์ได้แบ่งปันเกี่ยวกับชีวิตของดาวิด That David was a man after God's own heart as an individual, but also he was placed as a king in God's nation. แน่นอนว่าดาวิดในส่วนตัวเขาก็เป็นผู้ชายที่ติดตามพระเจ้าแต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นแล้วเขาก็มีฐานะเป็นกษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกันที่ปกครอง And so I'm just thinking about David, like as a child of God, like his relationship was amazing, but also he was learning to function as a king. As a what? As a king. As a king อ๋อ Yeah. ก็แน่นอนว่าเราก็เห็นภาพของดาวิดที่เป็นบุตรที่รักของพระเจ้าแล้วในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับแล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นกษัตริย์ด้วยในเวลาเดียวกัน I was thinking about the principle in James where James talks about that like when and it's very clear in the Old Testament that God deals with people in authority with a higher standard of accountability. แน่นอนว่าผมก็คิดถึงในยากอบที่เป็นภาพของการที่เราเห็นภาพของพระคัมภีร์เดิมที่ถูกย้ำเตือนว่าการที่จัดการหรือว่าการที่เขาเรียกว่าสัมพันธ์สิ่งต่างพระเจ้าตั้งสแตนดาร์ดหรือว่ามาตรฐานไว้ที่สูงมากในการปกครอง I'm thinking about Moses. ลองคิดถึงภาพของโมเสส Thinking about Saul. คิดถึงกษัตริย์ซาอูล David, Solomon. ดาวิดโซโลมอนอย่างเงี้ยฮะ
and it just shows us like when you look at Moses, like what an amazing life, but he hits the rock twice, and then God says, "You're not going to go into the promised land, Moses." เราก็เห็นถึงโมเสสที่ถูกตั้งไว้นะครับว่าพระเจ้าว่าตีหินครั้งเดียวต้องไปตี2 ครั้งเนี่ยพระเจ้าก็มีสิ่งที่แบบว่าตั้งไว้สำหรับเขาที่ไม่อยากให้เขาทำแล้วมันก็เกิดผล And the reason God gave Moses was very sorry Pastor Rand hello very clear. It was just simple. It said did not sang. พี่จาครับพี่จาช่วยแปล สัญญาณมันค้างแล้วพี่ให้พี่จาแปลจากฝั่ง Pastor Rand ดีกว่าครับฮัลโหลพี่ครับมันค้างได้ค่ะขอบคุณครับผม So God gave the reason that God gave Moses was very simple. It was that Moses did not sanctify God as holy before the people. ค่ะสิ่งที่พระเจ้าบอกกับโมเสสก็คือเจ้าไม่ได้นับถือเจ้าไม่ได้เคารพนับถือเรานะคะต่อหน้าประชาชนของเรา And I think that was exactly what David was fell into the trap also. นะคะผมคิดว่านั่นก็เป็นกรณีเดียวกันกับที่ดาวิดนั้นเผชิญ That the people would see the king of Israel and then they would see that and that would not sanctify God as holy, so God had to deal with David that way. นะคือประชาชนเนี่ยมองดูสิ่งที่กษัตริย์ทำนะคะแล้วก็ทำให้เขาไม่เห็นถึงความน่าเคารพความศักดิ์สิทธิ์ความบริสุทธิ์ของพระเจ้านะดังนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เลยต้องนะคะกระทำแบบนั้นกับดาวิด I just want to make 3 points. นะก็อยากที่จะพูดถึง3ประเด็นที่นี่ Point number 1. ประเด็นที่that God is jealous for who He is. นะพระเจ้าเองนั้นเนี่ยนะเป็นคนที่หวงแหนนะคะความเป็นพระองค์อย่างมาก just like and that's not selfish in us that is selfish but in God because He's good it's a beautiful thing that He is jealous for who He is. นะคะคือสำหรับเราเนี่ยมันดูเห็นแก่ตัวจังเลยนะคะไม่ให้ใครมาแตะความเป็นเราแต่ว่าสำหรับพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงดีในทุกทางดังนั้นเนี่ยพระองค์จึงหวงแหนนะคะพระนามของพระองค์เป็นอย่างมาก The second thing is that สิ่งที่สองก็คือ the failures of the king from Saul to all the kings นะคะการล้มเหลวนะคะการล้มลงในความบาปของกษัตริย์ตั้งแต่ซาอูลเป็นต้นมาสืบต่อมาจนกษัตริย์ในสมัยต่อๆไปนั้น It's kind of a good news that man cannot handle real authority and we need Jesus Christ to be the King of Kings นะคะเป็นภาพที่ดีมากที่ทำให้เราได้เห็นว่ามนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะแบกรับนะอำนาจการปกครองประชากรทั้งหมดที่มันใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้นะดังนั้นพระเยซูจึงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง God never wanted king for Israel. God wanted prophets, God wanted pastors, teachers, but He never wanted a king for Israel. It was the people who wanted the king for Israel. และพระเจ้านั้นไม่เคยปรารถนาให้ประเทศอิสราเอลนั้นมีกษัตริย์นะคะพระเจ้านั้นปรารถนาให้พวกเขามีผู้เผยพระวจนะมีศิษยาภิบาลมีครูผู้สอนแต่เป็นมนุษย์เองนะคะเป็นประชากรในประเทศนั่นเองที่ปรารถนาอยากจะได้กษัตริย์ So Jesus is coming back and praise God. The kingdom will be awesome. เพราะฉะนั้นพระเยซูจะเสด็จกลับมาแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าที่อาณาจักรนั้นจะเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองต่อไป And the third point was, และประเด็นที่3 and Pastor Taggart asked นะ that แล้วก็ question. อาจารย์ถ้าเกิดก็ผู้ถามคำถามนี้ไว้ That God set in place specific consequences for David. พระเจ้านั้นได้จัดนะคะการตีสอนนะคะการลงวินัยสำหรับดาวิดไว้แล้ว But I feel like you asked the question like, what did God deliver David? เนี่ยคือพระเจ้าเนี่ยให้การลงวินัยกับเดวิดไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วพระเจ้านั้นกำลังช่วยพูดเดวิดอยู่หรือเปล่า And I feel like David was delivered from the negative consequences that the negative effects of those consequences in the soul. แล้วผมคิดว่าดาวิดเองเนี่ยนะคะได้รับการช่วยกู้ในจิตใจทั้งที่เขานั้นได้รับผลกระทบที่มันเป็นแง่ลบหรือการถูกลงวินัยอยู่ก็ตามนะคะแต่คืออยู่ในสภาพที่ถูกลงวินัยแต่ว่าจิตใจถูกช่วยกู้ I'm a failure. นะผมล้มเหลว I'm a bad king. นะผมเป็นกษัตริย์ที่แย่เหลือเกิน I'm a murderer. นะเป็นคนที่ฆ่าคนอื่น I mean, those 3 things are enough to take anybody out. นะคะ3อย่างนี้เนี่ยนะทำให้คนอยากจะหายไปจากโลกได้แล้ว But God delivered him from that. นะแต่ว่าพระเจ้าเองนั้นทรงช่วยกู้เขานะคะให้เขายืนอยู่ได้ Like he never saw himself that way. เขาไม่เคยเห็นตัวเองแบบนั้น He owned his sin.
นะฮะเขาเองเนี่ยนะฮะทำบาปด้วยตัวเอง He went to God. นะฮะฉันทำเองฉันไปหาพระเจ้าเองก็ได้ He allowed God to forgive him. นะฮะแล้วก็ขอให้พระเจ้านั้นทรงอภัย And that was amazing. และนั่นเป็นสิ่งที่อัศ So จ I รรย์ felt like David was delivered from the consequence, the negativity that could come from the consequences, because he took it and he ate the humble pie. นะคะผมคิดว่าตัวดาวิดเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขานั้นได้ถูกนะคะช่วยกู้จากการที่จะคิดในแง่ร้ายในแง่ลบกับผลกระทบที่ตัวเองนั้นกำลังได้รับอยู่หรือว่าการถูกลงวินัยที่ตัวเองกำลังได้รับอยู่คือเขาถูกช่วยกู้เขากินพายของเขาไป I'll confess my sin. I have 4 points, not 3. นะคะขอสารภาพบาป1 ครั้งนะคะเพราะว่ามี4 ประเด็นไม่ใช่3 So God is jealous for who He is. พระเจ้าเองนั้นทรงหวงแหนนะคะความเป็นพระองค์เองอย่างมาก The King of Kings is coming. Praise God. There's hope for us. กษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงกำลังจะเสด็จมาสรรเสริญพระเจ้านะคะสุดยอดนาของพระองค์ David was delivered from the negative effects of the consequences and had a right identity. ดาวิดเองนั้นได้รับการช่วยกู้จากนะคะความรู้สึกในแง่ลบนะคะเกี่ยวกับการถูกลงวินัยนะคะแล้วก็เขาก็มีความมั่นคงปลอดภัยในความเป็นตัวตน And number 4แล้วก็4 is that I just felt like God had a personal ministry to David outside of the official role of David. นะตัวพระเจ้าเองนั้นนะคะก็มีความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวนะคะโดยเฉพาะกับดาวิดนอกเหนือจากที่ต้องจัดการกับเขาในฐานะของผู้ปกครอง Who became the king to take over after David? It was the son from this same woman. นะคะก็ใครล่ะที่กลายมาเป็นกษัตริย์นะคะองค์ต่อมาหลังจากดาวิดก็คือบุตรชายจากคันเดียวกับที่ก่อนหน้านั้นนะคะเสียไปเพราะว่าไปทำความบาปด้วยกันมา And if that is not the grace of God and the loving kindness of God, นะถ้านั้นไม่ใช่มาจากความรักแล้วก็ความเมตตากรุณาของพระเจ้าเราจะเรียกว่าอะไร and like you were saying, Pastor Taggart, that you saw this man in the church, and I mean, can you imagine all the people like, really, her son? นะคะก็เหมือนกับอาจารย์ถ้าเกิดนะคะประสบการณ์นะคะของศิษยาภิบาลที่แบบว่าล้มมาแล้วก็สุดท้ายยังได้ทำในตำแหน่งบางตำแหน่งนะคะก็เหมือนกันนะคะลูกของดาวิดขึ้นมาเป็นกษัตริย์คนก็อาจจะมองว่าแบบว่าฮะยังลูกของผู้หญิงคนนี้เหรอ It will be Solomon because we need to know the grace of God. นะมันจะต้องเป็นโซโลมอนเท่านั้นนะเพื่อที่เราจะได้รู้จักคุณและก็ลักษณะของพระเจ้า Hey, so Pastor Ryan, that was very edifying and thought-provoking. There's a few things I want to think about. Just some of the threads that you picked up there. But maybe I can ask Ake a question. So Pastor Ryan talked about there was like a higher standard of accountability that David was under as a leader. And Ake, I'm asking you just the New Testament doctrine. What's the New Testament say about accountability for leadership? ก็อยากจะถามเอกนะครับในฐานะที่พระสุรันพูดว่าในการรับใช้มันก็มีมาตรฐานที่สูงมากนะครับในการที่มีสิ่งเหล่านี้ที่ปรากฏในการรับใช้อยากจะถามกับเอกเป็นส่วนตัวนะครับว่าแล้วพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยได้พูดอย่างไรเกี่ยวกับมาตรฐานที่สูงมากในการรับใช้มันคืออะไรครับเขาเรียกว่ามาตรฐานที่กล่าวรายงานในการนะฮะที่ accountability ความรับผิดชอบกันกล่าวรายงานอามครับได้ยินเสียงไหมได้ยินครับพี่โอเค2โครินธ์บทที่5ข้อที่10ครับอเล็กซ์ครับ hold on พี่เล็กอเล็กครับอเล็กซ์มิวไปแล้วครับอเล็กอยู่ป่ะมันจะให้อเล็กแปลผมไปช้าๆอามไปก็ได้ครับได้แค่อยากให้อเล็กมีส่วนร่วม2โครินธ์เท่าไหร่นะพี่ตามสบายเลยครับ
แปลไปเลยครับพาสเตอร์อาร์มผมส่วนร่วมในการดูแล้วครับแต่อยากให้แปลก็ช่วยได้ สอง คนทำโบพายไป 2 โครินธ์เท่าไหร่พี่อ่ะเชิญครับ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 10 ครับ 2 Corinthians 5:10 2 Corinthians 5:10 เอาเลยพี่ต่อเลย ครับผมอ่านภาษาไทยเนาะเพราะว่าเราจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้รับสมกับที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือจะชั่ว Okay, as we know this verse, for we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive what is due for what he has done in the body, whether good or evil. เรากล่าวรายงานต่อหน้าพระเจ้าอยู่ต่อหน้าพระเจ้า We accountable before God, ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้า before His throne, แล้วก็บัลลังก์ของพระเจ้าเป็นบัลลังก์ที่ชอบธรรมและเต็มไปด้วยพระคุณ and His throne is full of righteousness and grace. นั่นคือภาพที่ผมเห็น This is the picture that I see. ต่อหน้าพระเจ้าในสิ่งที่ว้าว Wow, before the Lord, before His throne, yes. บัลลังก์ต่อหน้าบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยพระคุณ แล้วก็ความชอบธรรมของพระเจ้า Before the throne is full of righteousness and grace. ผมพระเจ้ารู้ God พระ knows. เจ้ารู้แล้วพระเจ้าก็รักเราแล้วก็มีพระคุณกับเรา God knows everything, and but still yet He loves us and provide No. grace for us. แล้วเรียนรู้ที่จะคิดกับพระเจ้า แล้วมาเห็นตัวเองแบบที่พระเจ้าเห็น And we learn to eat like what He provide, like like the example ใช่ไหมในฮะ เห็นตัวเองเหมือนอย่างที่พระเจ้าเห็นเรา We see ourselves as God sees us. รับผิดชอบต่อหน้าพระเจ้า ใน We ทุกคำพูด และรับผิดชอบต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อพระเจ้าให้พูดและเราไม่พูด we respond to God we accountable to God when God allow me to speak something, and also accountable to God when God not allowed to speak something. เราพูดเรารับผิดชอบ และเมื่อพระเจ้าให้เราพูดแต่เราไม่พูดเราก็รับผิดชอบ We have to accountable when God asks me to say something and I don't speak. We have to accountable too. แต่ว่าบัลลังก์ของพระเจ้ามันมีพระคุณความรักและความเมตตา But at His throne we see the grace and mercy. ตอนที่อยู่กับอาจารย์วอลสอนเราถึงเรื่องของโมเสสอย่างที่พี่ลั่นพูด ตีก้อนหินและน้ำจะไหล As we know, Pastor Walsh point to the example same Pastor Rand said about the hitting the rocks. ตอนที่อาจารย์สอนเราเทศนาและอาจารย์ยกตัวอย่างนั้นบอกว่าให้เรารับผิดชอบต่อหน้าพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้าต่อหน้าผู้คน And what Pastor Walsh said is let us accountable before the Lord when we're preaching, and also accountable to the people who listen. ฟังประโยคนั้นจบผมไม่อยากเทศเลย And when I heard this from Pastor Walsh, I don't want to preach anymore. ต่อหน้าพระเจ้าให้เกียรติผมแบบไม่อยากเทศเลย Before the Lord, before God, oh wow, I don't want to preach. แต่รู้อะไรไหมต่อให้โมเสสตีก้อนหิน พระเจ้าก็ให้น้ำออกมา But remember, even Moses hit the rocks, but God still allowed the water to come out.
เพราะพระเจ้ารักผู้คนเหล่านั้นพระเจ้ารู้ว่าผู้คนเหล่านั้นปรารถนาอะไรพระเจ้าให้กับพวกเขาและหลังธรรมาสค่อยไปจัดการดาวิดจัดการโมเสส yes yeah that's good พี่เอก even God knows his own people and he knows what the people's need and God allowed the water to come out and then God can deal with Moses behind later on ครับเราไม่ได้เป็นโมเสสไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบผมไม่ใช่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนี่หรอกไหมแต่พระเจ้าสมบูรณ์แบบและพระเจ้ารักผู้คนมากกว่าเรา I know that I'm not perfect but I just look at God and he is perfect and God love people more than I love people ต่อให้โมเสสไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อหน้าอิสราเอลพระเจ้าให้น้ำกับอิสราเอลเพราะพระเจ้ารักอิสราเอล even โมเสสรักพระเจ้าโมเสส พระเจ้าต่อให้โมเสสไม่ให้เกียรติพระเจ้าไม่ให้เกียรติโอเคต่อหน้าผู้คนนึกออกไหมโมเสสพระเจ้าบอกให้โมเสสไปพูดกับก้อนหินให้น้ำไหลแต่โมเสสก็เอาไม้ไปตีโมเสสไม่ให้เกียรติพระเจ้าต่อหน้าคน even if Moses dishonor God he dishonor God because he not obey what God said but God still love his own people พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ายังให้น้ำกับอิสราเอล because God love Israel you know that's why God still gave the water to Israel ผู้นำพันธกิจพระเจ้ารักคนในพันธกิจมากกว่าเรา as we know in the ministry God love people more than I love people in the ministry แล้วถ้าเราไม่เกิดข้อผิดพลาด if we never fail ใจพระเจ้าจะดูแลผู้คนพระเจ้าจะให้น้ำกับอิสราเอล if we fail จัดการเราหลังธรรมาส if we fail God can deal after the prophet but God will still loving people and give and feeding people แต่มันทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นและที่สำคัญพระเจ้าได้รับเกียรติ and this kind of failure is brought bring me near to the Lord and can see the love of God พระเจ้าได้รับเกียรติครับ God's glorify wow Okay, so that was very good. Very good. Now, I'm going to switch over to Pastor Arm. What? Okay, and, you have of course. Pastor Ryan was talking about the extra level of accountability for leadership. But that was Old Testament. Go ahead and translate. I'm sorry, can you hear me? Okay, I didn't catch you because I lost my mind. Really sorry. I really enjoy what Pastor Ek said and let me so enjoy, you know. Sorry again. Okay, I lost track. Okay, so I asked Ake what the New Testament said about accountability for leadership. ก็ผมถามเอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะรับผิดชอบหรือว่ากล่าวรายงานกับพระเจ้าไงในมาตรฐานที่พระเจ้าตั้งไว้ฮะ And the answer he gave was beautiful and very good. แล้วผมก็ชอบคำตอบที่แบบดีมากเลยครับแล้วก็มันหนุนใจครับ But towards the end of his answer he was talking about Moses again. แล้วก็พูด Old Testament. แล้วก็พูดถึงโมเสสตอนท้ายใช่ไหม So now I'm switching the question over to Pastor Arm. แล้วก็โอเคnowก็จะเปลี่ยนคำถามมาที่ Pastor Arm นะครับนี้ And I'm asking for specific verses from the New Testament about accountability for leadership. Sure, of course. ก็อาจารย์ถามว่าอะไรเป็นมาตรฐานที่แบบใหญ่ที่สุดนะฮะในฐานะผู้นำ And if you don't know, just say so. I have the answer because I know you're gonna ask me after. Really, honestly, I know. I already prepared my verse. Okay.
Pastor, I try to find in Okay. English the best version, but I have okay. This is the really high standard from Jesus in the New Testament. I love the way that the disciple asked the new commandments, right, in John 13. Okay, and verse 35. Yeah, as we know this verse. By this, That's all right. people will know that you are my disciple if you have love for one another. Okay. Yes. So Okay. I think I think the accountability before the Lord is it's come to the end that we love one another. You know, Yes. that's amazing. Okay. รักซึ่งกันและกัน Let's ครับ let's move on to Pastor Ryan. ทีนี้ก็ Specific ไปที่ปัสเรียนแล้วครับชั่วโมงสอบศิลพิบาลครับทีนี้ specific New Testament verses about accountability for นี่แห leadership. ละครับรักซึ่งกันและกันเขาบอกว่าให้สแตนดาร์ดไงสแตนดาร์ดคือบริบทที่อาจารย์จะถามทุกคนเนี่ย Hey, so you might get some disturbances because we're getting people coming for church on Sunday here, but if you can hear me, that's great. I was thinking about James chapter. Sorry, who's translating? อ้าวนี่เปล่า Pastor who's translating, Pastor? oh sorry I thought Joyce there I'm sorry, George, not. sorry จากยากอบนะครับ James chapter sorry James chapter 3, เจมส์3ครับเจมส์3ยากอบ3ครับ verse 1. ข้อ1ครับข้อ1 James specifically says that let not many of you become teachers, my brethren, knowing that as much as we shall incur a stricter judgment. พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอย่าบอกกับท่านว่าอย่าเป็นอาจารย์กันมากมายเลยเพราะท่านก็รู้ว่าเราทั้งหลายจะถูกพิพากษาที่เข้มงวดกับผู้อื่น And James was one of the first epistles written. ก็เราก็รู้ครับว่าพระธรรมยากอบเป็นพระธรรมที่ถูกเขียนขึ้นเป็นพระธรรมแรก And for us, I think as pastors, what I learned from this pastor from Hungary, his name was Cornell. So he said every year what he would do just to keep himself safe is he will read through the pastoral epistles. อ๋อโอเคผมเรียนรู้จากพระศิษยาภิบาลคอร์เนลนะฮะที่อยู่ฮังการีนะครับว่าการที่เราจะรับและให้ออกไปมันก็มีบทที่พระเจ้าก็แบบเหมือนกับ sorry again is about what Pastor Cornell said reading through 1 Timothy 2 Timothy Titus แล้ว it's very important for us to read through these epistles เราเป็นสิ่งสำคัญในที่เราจะไปอ่านใน1-2 ทิโมธีแล้วก็ทิตัสนะครับว่าเราจะให้อ่านแล้วเราเข้าใจยังไงกับสิ่งนี้ครับ because it was written from a pastor to a pastor เพราะว่ามันเป็นการเขียนศิษยาบาลถึงศิษยาบาลฮะ another verse I was thinking about is in 2 Timothy chapter 2ผมก็คิดถึง2 ทิโมธีบทที่2เช่นเดียวกันฮะ verse 14ในข้อที่14ฮะ now it's not specifically in the verse but when you understand the context it's there it says remind these things and solemnly charge them in the presence of God and the point is that Paul is telling Timothy what to do เราก็รู้ครับจดหมายนี้เขียนถึงศิษยาภิบาลแล้วก็บอกเปาโลในฐานะที่เขาเป็นคนที่ดูแลทิโมธีเขาก็บอกให้ทิโมธีทำในสิ่งที่เจาะจงฮะ so I was just thinking Pastor Taggart the epistles like 1st and 2nd Timothy like it's like an accountability epistle there where you can see a lot of accountability between Timothy and Paul เราก็เห็นครับอย่างที่อาจารย์ได้เกิดถามก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราคิดได้ในเรื่องของการที่เราจะมีการกล่าวรายงานยังไงระหว่างทิโมธีกับเปาโลก็เป็นแบบอย่าง Pastor Arm, do we need to wrap it up to Yes. get ready for church service? yes pastor Okay, we'll shut it down. thank you love your question hey guys can I just quickly Pastor I just wanted to meet all of you guys can meet some of our friends here hey hallelujah praise the Lord God is good come
ภาษาคนคอมเมนต์ว่าไงนะ This is tech. This is tech. We met him at Soul Winning in April last year, and he สู้ส said ดาย he สู้สดาย that is Soka. ส้มตำเหรอ And this is Kanya. Hey, you remember her? Hello Hello She is Shanta. She was in the church in Mahachai many years ago, and she moved here. อ๋อโอเค Yeah. I just wanted you guys to meet them. That's all. See you later. Thank you Pastor Ran Thank you Bye. It's really fine Bye เจอกันนะพี่เอกครับเจอกันครับเจอกันครับอเล็กใช่ไหมนะ อ๋อ อะทำอะไรอยู่ เสียงออกมาอย่างนั้นอธิษฐานขอพระองค์นั้นสถิตอยู่ท่ามกลางเราซ้อมเพลงนมัสการพระเจ้าขอพระองค์ช่วยเราด้วยพระเจ้าขอถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยบทเพลงขอพระองค์เจิมมือที่เล่นขอพระองค์เจิมเสียงที่ร้องเจิมทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ต่อหน้าพระองค์ที่นี่อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอาเพลงแรกก่อนไหมคำอันนั้นก็ได้ Here you present คีย์4 1 2 3 4มันจะช้า
จังหวะผิด